พูดถึงแผ่นดินไหวคงไม่มีใครอยากให้เกิดใช่ไหมล่ะคะเพราะถ้าเกิดแล้วย่อมเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากซึ่งเราไม่มีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เกิดแผ่นดินไหวได้เลยแต่จะดีแค่ไหนหากเรารู้สัญญาณบอกเหตุหรือมีลางก่อนการเกิดแผ่นดินไหวสวัสดีค่ะลองมาดูวันนี้จะพาคุณไปพบกับ5 สัญญาณเตือนก่อนการเกิดแผ่นดินไหวอันดับที่5พฤติกรรมของสัตว์พฤติกรรมผิดปกติของสัตว์หรือ Animal Sensory เรื่องนี้มีการพูดถึงกันมานานแล้วเมื่อ373 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวชาวกรีกโบราณบอกว่าเคยเห็นหนูพังพรและตะขาบวิ่งพล่านอยู่หลายวันก่อนที่จะมีการเกิดแผ่นดินไหวตามมาหลังจากนั้น 1-2 สัปดาห์แต่ในตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องแตกตื่นตกใจหรือเกี่ยวอะไรกับแผ่นดินไหวปัจจุบันหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนและญี่ปุ่นพบว่ามีสัตว์หลายชนิดที่มักแสดงพฤติกรรมผิดปกติก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวเช่นวัวควายจะวิ่งขึ้นสู่ที่สูงแพะไม่ยอมกินอาหารหมาแมววิ่งหน้าตาตื่นออกไปที่โล่งแจ้งหมูจะร้องเสียงแปลกๆไก่กระโดดพุ่งชนเล้าและพยายามจะออกจากสุ่มปลาว่ายน้ำไปมาอย่างไร้จุดหมายสัตว์ที่เคยอยู่ในรูก็จะวิ่งออกมานอกรูแมลงจะบินรวมกันเป็นฝูงในบริเวณที่ชื้นแฉะใกล้ริมฝั่งทะเลฝูงไส้เดือนชอบช้อนชัยออกมาตามพื้นดินสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่นักแผ่นดินไหวเคยสังเกตเห็นก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวในอดีตนั่นเองถ้าคิดด้วยเหตุผลง่ายๆก็น่าเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้สัตว์แตกตื่นออกอาการขนาดนั้นน่าจะเป็นเพราะสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสที่ดีรับแรงสั่นสะเทือนจากคลื่นประถมภูมิหรือ P-wave ซึ่งเป็นคลื่นที่มีแรงสั่นสะเทือนน้อยแต่วิ่งได้เร็วสุดไปถึงที่ต่างๆก่อนใครเพื่อนดังนั้นก่อนที่คนจะถูกทำร้ายด้วยคลื่นขนาดใหญ่อย่างคลื่นทุติยภูมิหรือคลื่นพื้นผิวสัตว์ก็อาจแสดงอาการออกมาก่อนก็เป็นได้แต่ก็คงก่อนที่แผ่นดินไหวจะมาแค่ 2-3 นาทีไม่เกินกว่านั้นเพราะสูตรสำเร็จการวิ่งของคลื่นคือหลังจากคลื่นปฐมภูมิมาไม่นานก็จะมีการเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนจัดมาเป็นชุดๆแต่ที่น่าแปลกใจก็คือแล้วทำไมหลายต่อหลายครั้งสัตว์นี้ถึงได้ออกอาการดิ้นพล่านก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งด้วยเหตุนี้ไม่น่าจะเป็นเพราะการได้รับคลื่นประถมภูมิเป็นแน่ๆแนวคิดที่เชื่อว่าสัตว์สามารถเตือนภัยเราได้ก่อนเป็นสัปดาห์ก็เพราะว่าสัตว์ต่างๆน่าจะมีโสตประสาทพิเศษที่รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในบางอย่างก่อนการเกิดแผ่นดินไหวเช่นการเอียงของพื้นการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินหรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแม่เหล็กโลกในแถบนั้นๆซึ่งตัวแปรเหล่านี้น่าจะเป็นคำตอบได้ดีกว่าคลื่นประถมภูมิก็เป็นได้ในกรณีที่สัตว์แสดงออกมาก่อนเป็นสัปดาห์พวกเราอาจจะคิดว่าสัตว์พวกนั้นเคยเจอแผ่นดินไหวมาก่อนหรืออย่างไรทำไมถึงได้รู้ว่าอีกไม่นานจะเกิดแผ่นดินไหวแน่นอนว่าสัตว์ส่วนใหญ่มีช่วงชีวิตที่สั้นเกินไปที่จะมีประสบการณ์และจดจำเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้แต่นักแผ่นดินไหวก็เชื่อว่าพฤติกรรมของสัตว์ที่ตอบสนองต่อแผ่นดินไหวนั้นเป็นพฤติกรรมที่สืบทอดทางพันธุกรรมมาจากบรรพบุรุษจึงไม่มีปัญหาว่าจะต้องเคยเจอมาก่อนถึงจะตอบสนองได้คล้ายกับภาษาการบินของผึ้งซึ่งไม่ต้องมีการเรียนรู้มาก่อนก็สามารถบินได้อย่างไรเสียข้อด้อยของการอาศัยสัตว์เป็นที่พึ่งนั้นก็ยังมีเช่นความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของพฤติกรรมและอารมณ์ของสัตว์เพราะเราก็ไม่รู้กระจ่างว่าสัญญาณอะไรมันเป็นตัวกระตุ้นต่อมไหนของสัตว์แต่ละชนิดดังนั้นจึงเห็นอยู่เนืองๆว่าทั้งคนและสัตว์
ก็ต้องสังเวยแผ่นดินไหวไปพร้อมๆกันหรืออีกกรณีหนึ่งเรื่องการใช้คลื่นปฐมภูมิเป็นตัวบอกเหตุนักแผ่นดินไหวพบว่าหลายครั้งที่ดูเหมือนสัตว์ก็ยังจะวิ่งออกมาหรืออยากจะตะโกนบอกเราว่าแผ่นดินไหวใหญ่กำลังจะมาคลื่นปฐมภูมิมันมาแล้วแต่สัตว์โดยเฉพาะพวกที่อยู่ในรูหรือในหลุมถ้าอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวรูหรือหลุมนั้นอาจจะถล่มปิดทับสัตว์และเสียชีวิตไปก่อนก็เป็นได้แน่นอนว่าพึ่งสัตว์ไม่แน่ไม่นอนแต่ถ้ามองในแง่ดีแทบทุกบ้านที่มีสัตว์เป็นเพื่อนในยามวิกฤตแผ่นดินไหวก็ถือว่าสัตว์พวกนี้ให้คุณมากกว่าให้โทษเลยทีเดียวอันดับที่ 4 ดูจากเมฆและกลุ่มควันก่อนเกิดแผ่นดินไหวเมฆและกลุ่มควันแผ่นดินไหวหรือ earthquake cloud and fog ในอดีตมีประสบการณ์มากมายที่เล่ากันปากต่อปากว่าเมฆบางรูปร่างมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดแผ่นดินไหวบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับเมฆแผ่นดินไหวพบในอียิปต์และญี่ปุ่นซึ่งรายงานคล้ายกันว่าบริเวณศูนย์กลางแผ่นดินไหวมักจะมีเมฆหรือกลุ่มควันหนาแน่นทั้งที่บริเวณรอบข้างนั้นมีสภาพอากาศที่สดใสนอกจากนั้นในปี 2302 ประเทศญี่ปุ่นยังได้เผยแพร่บทความวิชาการเพื่ออธิบายถึงรูปแบบของเมฆที่สัมพันธ์กับสภาพอากาศหรือแผ่นดินไหวอาจมีพายุฝนหนักในพื้นที่ที่อาจเกิดแผ่นดินไหวภายใน 3 วันหลังจากเกิดเมฆแบบนี้หรือฟ้าร้องภายใน 4 ชั่วโมงหรือถ้าเมฆแบบนี้ปรากฏระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนเมษายนมักจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และเกิดฝนฟ้าคะนองอย่างสาหัสหรือแผ่นดินไหวประสบการณ์ของชาวบ้านก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเมฆบางอย่างสัมพันธ์กับแผ่นดินไหวเช่นที่เกาะซาโดะในประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการทำเหมืองทองชาวเมืองรู้ว่าถ้ามีเมฆหรือกลุ่มควันประหลาดแสดงว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในไม่ช้าซึ่งความรู้นี้ก็ใช้ได้ผลเพราะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 6.6 แมกนิจูดในปีพ.ศ. 2345 ชาวเมืองทุกคนรอดชีวิตราวปาฏิหาริย์ปัจจุบันนักแผ่นดินไหวก็พอจะรู้ว่าเมฆพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญแน่นอนมันมีความสัมพันธ์กับแผ่นดินไหวจริงๆแต่ความสัมพันธ์นั้นก็เดาเอาว่าน่าจะเกิดขึ้นจากก๊าซบางอย่างที่รั่วไหลตามรอยแตกแยกระหว่างที่รอยเลื่อนกำลังเคลื่อนตัวหรืออาจจะเป็นเพราะสภาพทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปั่นป่วนในบริเวณนั้นระหว่างที่มีการขัดสีกันของหินนั่นเองเราไปดูกันถ้าเจอเมฆแบบนี้จะได้ระมัดระวังตัวกันนะคะซึ่งเป็นรูปที่นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งถ่ายเอาไว้ในช่วงเวลาก่อนหรือระหว่างเกิดแผ่นดินไหวเหตุการณ์ต่างๆในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งพอจะแยกความแตกต่างได้ดังต่อไปนี้ค่ะเมฆเส้นหรือ Line Shape เกิดขึ้นมาเฉยๆเหมือนกับควันเครื่องบินไอพ่นหลังจากนั้นเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.7 แมกนิจูดเมื่อวันที่ 17 เดือนมกราคม ปี 2537 เมฆแบบที่ 2 เมฆแบบคลื่นหรือ Wave Shape เกิดขึ้นก่อนที่จะมีแผ่นดินไหวขนาด 6.8 แมกนิจูดเมื่อวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2538 ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียเมฆแบบที่ 3 เป็นเมฆแบบขนนกหรือ Fissure Shape พบก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 แมกนิจูดเมื่อวันที่ 27 เดือนตุลาคม ปี 2537 นอกชายฝั่งรัฐโอเรกอนและสุดท้ายก็คือเมฆแผ่กระจายหรือ Radiation Shape เกิดขึ้นก่อนที่จะมีแผ่นดินไหวขนาด 4.4 เมื่อวันที่ 14 เดือนสิงหาคม ปี 2539 นั่นเองถ้ารู้อย่างนี้แล้วเราก็พอมีลางบอกเหตุก่อนการเกิดแผ่นดินไหวได้นะคะอันดับที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของน้ำใต้ดินการเปลี่ยนแปลงของน้ำใต้ดิน
หรือ ground water change เป็นอีกหนึ่งลางบอกเหตุที่นักแผ่นดินไหวพบและนิยมใช้ในปัจจุบันนักแผ่นดินไหวชาวจีนเคยรายงานเอาไว้ว่าก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหวได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของน้ำในบาดาลใกล้ๆกับศูนย์กลางแผ่นดินไหวเช่นน้ำขุ่นขึ้นมีการหมุนวนของน้ำระดับน้ำเปลี่ยนแปลงมีฟองอากาศและมีรสขมอีกด้วยตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำใต้ดินคือผลการตรวจวัดระดับน้ำบาดาล188 บ่อในไต้หวันช่วงก่อนและหลังแผ่นดินไหวชิวันที่ 21 เดือนกันยายน ปี 2542 ส่วนกรณีแผ่นดินไหวขนาด 6.1 แมกนิจูดในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาก็พบว่าระดับน้ำในบ่อบาดาลใกล้กับเมืองปาร์คฟิลด์เพิ่มสูงขึ้นก่อนมีการเกิดเหตุแผ่นดินไหวนั่นเองผลการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆกรณีที่ผ่านมาพบว่าแนวโน้มทั่วไปก่อนการเกิดแผ่นดินไหวจะพบระดับน้ำลดลงในช่วงเวลาหลักเดือนหรือปีโดยน้ำจะลดเร็วขึ้นในช่วง 2-4 สัปดาห์ก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวนั่นเองและหลังจากนั้นจะมีการเพิ่มระดับน้ำอย่างรวดเร็วก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหวประมาณ 2-3 วันหรือภายใน 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนอกจากระดับน้ำที่กวัดแกว่งนักแผ่นดินไหวยังพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเชิงความเข้มข้นทางเคมีอื่นๆร่วมด้วยในระหว่างก่อนเกิดแผ่นดินไหวเช่นก๊าซฮีเลียมไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซมีเทนปนอยู่ในน้ำนั่นเองความผิดปกติต่างๆดังกล่าวคือสัญญาณบอกเหตุที่บ่งบอกว่าแผ่นดินไหวมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีความผิดปกติที่กล่าวมานะคะอันดับที่ 2 สัญญาณทางอวกาศสัญญาณทางอวกาศหรือ atmosphere change หลังจากศตวรรษที่ 21 นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะนำเอาเทคโนโลยีทางอวกาศมาประยุกต์ใช้กับการศึกษาการเกิดแผ่นดินไหวจะเห็นได้จากการส่งสัญญาณดาวเทียม QuakeSat สัญชาติอเมริกันขึ้นสู่วงโคจรเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2546 โดยมีภารกิจเพื่อศึกษาว่ามีปัจจัยทางอวกาศด้านใดที่วัดได้จากเครื่องรับสัญญาณจากดาวเทียมและบ่งบอกถึงการเกิดแผ่นดินไหวผลจากการสำรวจพบว่าคุณสมบัติที่น่าสนใจอยู่หลายตัวแปรเช่นการเปลี่ยนแปลงความถี่ของสัญญาณทางอวกาศอุณหภูมิอัตราความหนาแน่นของอนุภาคและการเปลี่ยนแปลงของมวลไอออนเฉลี่ยซึ่งตัวแปรที่พูดมาทั้งหมดนี้คงจะไกลตัวไปหน่อยนะคะแต่เอาเป็นว่านักแผ่นดินไหวพบว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มีให้เห็นในระยะเวลา 1-5 วันก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองนอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงการแกว่งของตัวแปรอีกหลายต่อหลายอย่างที่นักแผ่นดินไหวดูแล้วน่าจะเอามาเป็นลางหรือสัญญาณบอกเหตุได้เช่นความเอียงของสภาพพื้นที่ในแถบนั้นเนื่องจากก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวมีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่อย่างผิดปกติซึ่งนักแผ่นดินไหวบางกลุ่มนั่งเฝ้าตรวจวัดความเอียงหรือการเลื่อนของแผ่นดินไหวอย่างเงียบๆในบริเวณที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวบางครั้งก็เอาเครื่องมือที่มีความพิเศษเฉพาะตัวไปติดตั้งใกล้ๆรอยเลื่อนเพื่อตรวจวัดปริมาณก๊าซเรดอนก๊าซฮีเลียมซึ่งมักจะมีความเข้มข้นสูงในบริเวณรอยเลื่อนและมีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นในช่วงสัปดาห์หรือ1 เดือนก่อนการเกิดแผ่นดินไหวการเปลี่ยนแปลงค่าของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ใช้ได้เพราะการเคลื่อนที่ของมวลอย่างแรงจนทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสนามไฟฟ้าใต้โลกในขณะนั้นได้เช่นการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.0 แมกนิจูดในไต้หวันหรือการตรวจพบความผิดปกติของสนามไฟฟ้าก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหวโลมาพริต้า
ในปี 2532 นั่นเอง อันดับที่ 1 แสงก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหว แสงประหลาดก่อนเกิดแผ่นดินไหว หรือ Earthquake Light สมัยก่อนที่จะมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับไฟฟ้า แสงไฟลึกลับมักจะถูกเชื่อมโยงกับแผ่นดินไหว มีพยานมากมายกล่าวอ้างถึงเหตุการณ์แสงไฟประหลาดที่มักจะออกมาพร้อมกับแผ่นดินไหว พบบันทึกที่บอกว่ามีคนเห็นแสงไฟคล้ายแฟลชและได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้องก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกด้วย ในวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน ปี 2473 และอีกกรณีหนึ่งในปี 2294 ชาวประมงออกไปหาปลาในทะเลช่วงหัวค่ำเมื่อแล่นเรือออกไปจากฝั่งประมาณ 30 กิโลเมตร พวกเขาสังเกตเห็นแสงสีแดงบนท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่ ชาวประมงจึงรีบกลับไปยังหมู่บ้านเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้แต่ก็ไม่พบอะไรต่อมาในเวลาเที่ยงคืนของวันเดียวกันเกิดเสียงดังเหมือนปืนใหญ่ภูเขาแยกออกเป็นสองฝั่งซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้หญิงที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวซึ่งก็คือผู้ที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เราฟังนั่นเองนอกจากนี้ยังมีพยานหลายคนที่เห็นฟ้าแลบแปลกๆและเห็นลูกไฟเคลื่อนไหวในรูปทรงต่างๆในช่วงเวลาของการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองต่อมาก็มีการเก็บภาพปรากฏการณ์เรืองแสงในอีกพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวซึชิโร่ดังนั้นในเวลาต่อมาดิเอโกจึงสรุปว่าแสงไฟสีแดงบนท้องฟ้าที่เหมือนกับไฟไหม้ป่าในตอนกลางคืนเป็นเหมือนสัญญาณการมาของการเกิดแผ่นดินไหวหรือสึนามิในพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองด้วยปรากฏการณ์ประหลาดจากคำบอกเล่าที่หนาหูนักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มให้ความสนใจถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นก่อนหรือระหว่างเกิดแผ่นดินไหวดังนั้นแสงจากแผ่นดินไหวจึงเป็นอีกหนึ่งสัญญาณทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเตือนคนก่อนการเกิดเหตุแผ่นดินไหวได้ถึงแม้ว่าการทำนายแผ่นดินไหวให้ถูกต้องแม่นยำยังดูห่างไกลเพราะลางบอกเหตุนั้นก็ไม่ได้แสดงให้เห็นทุกครั้งก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวและใช่ว่าเจอลางบอกเหตุแล้วจะเกิดแผ่นดินไหวทุกครั้งไปอย่างไรก็ตามนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวของความพยายามจากนักแผ่นดินไหวที่น่ายกย่องนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องนี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือมีประสบการณ์เพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ